การเดินทางของพวกเราในครั้งนี้หวังว่าจะช่วยเยียวยาจิตใจของทุกคนให้กลับมาสดใสกันอีกครั้งนะครับสำหรับสถานการณ์โควิดในช่วงนี้ครับพวกเราออกจากกรุงเทพเวลา 4 โมงเย็นครับนัดรวมตัวกันที่ปั๊มปตท.อยุธยาสายเอเชียยินดีต้อนรับเข้าสู่ทริปนะครับผมผู้ร่วมทริปคนสุดท้ายของเราก็มาถึงครับสมาชิกครบกันแล้วพร้อมที่จะออกเดินทางกันแล้วครับใครได้กำลังจะเข้ากำแพงเพชรเป้าหมายต่อไปคืออะไรเป้าหมายต่อไปคือตากเลยใช่ก่อนถึงตากนิดนึงประมาณสัก100 กิโลนั่งคันใหม่เป็นไงบ้างครับ ความรู้สึกเหมือนเป็นผู้ขับขี่เองค่ะไม่มีบังเกอร์ไม่มีบังลมก็คือห้ามหลับเพราะถ้าหลับน่าจะคอหักเลยค่ะถึงแล้วครับที่พักคืนออกเดินทางของพวกเราใครมาถึงที่ตากแนะนำเลยครับร้านข้าวต้มบาทเดียวอาหารอร่อยและถูกมากครับเมื่อคืนเราได้มาพักที่บ้านเพื่อนคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของแก๊งขี่มอเตอร์ไซค์ของพวกเราซึ่งบ้านเพื่อนคนนี้ก็ได้อยู่ใกล้กับร้านอาหารที่เราถูกใจจากคราวที่เราได้มาเที่ยวในรอบครั้งก่อนนะครับข้าวมันไก่ไหนเอาบ้างไก่ไม่หนัก ยังคงอร่อยเหมือนเดิมครับร้านนี้ทั้งข้าวมันไก่และก๋วยเตี๋ยวแต่เขาไม่มีน้ำเขาไม่มีน้ำมากค่ะก่อนออกเดินทางพวกเราก็ได้รวมตัวกันเพื่อถ่ายภาพเพื่อเป็นที่ระลึกกับเจ้าของบ้านครับไม่เป็นไรแจกกันนะครับเจ้าของบ้านมาอีกนะเหงาสวัสดีค่ะหัวหน้าขวดนมใครออกไปว่าคือเช้าเมื่อวานก็กินกี่ทางก็ทางพร้อมออกเดินทางมุ่งหน้าสู่เชียงใหม่ครับขามันเบ้ามั้ยมันลื่นดินไงช่วงนี้แค่ขาอ่อนทุกวันเลยนะวืดเหรอช่วงนี้อากาศที่ภาคเหนือเย็นสบายมากเลยครับถึงแล้วครับเชียงใหม่พวกเรามุ่งตรงไปยังร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราได้จองไว้ครับ
เจ้าของร้านก็เป็นเพื่อนสนิทของกลุ่มเราอีกคนหนึ่งครับกำลังยืนรอทำก๋วยเตี๋ยวให้เราอยู่เลย เหมาเลยเหมาคุณป้าที่ร้านก็ใจดีได้มอบของเล่นให้กับร้านของพวกเราครับ พวกเราก็ได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกอีกสักรอบครับ ลองดูกันได้มาก มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านเมืองคลองเป้าหมายหลักของพวกเราครับ ระหว่างทางไปบ้านเมืองคลองนะครับ ก็ได้เจอจุดถ่ายรูปจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่สวยงามจนพวกเราต้องหยุดถ่ายรูปกันสักพักหนึ่งครับ ถึงแล้วครับบ้านวังริมคลองโฮมสเตย์คืนนี้เราพักกันที่นี่ครับ คุณป้าได้เดินมาต้อนรับเราพร้อมกับหิ้วปิ่นโตอาหารค่ำของพวกเราในค่ำคืนนั้นครับ คนลูกเลือกหลังนี้เห็นได้เห็นหลังหนึ่ง ใช่ครับ ถ้าลูกค้ามาเลือกนี่ก็ก็ได้ก็ ตรงนี้เป็นสะพานนะครับ ชิลมากเลยครับบ้านวังริมคลองโฮมสเตย์นะครับ เมืองคลองเชียงดาว ได้ครับก็อันนี้ห้องใหญ่ อันนั้นห้องใหญ่เดี๋ยวไปดูห้องใหญ่เดี๋ยวร้านนี้ห้องใหญ่เลย ไม่เป็นไรครับ แปดอยู่นะแปดอยู่นะ เมื่อคืนผมได้เผลอนอนเร็วไปหน่อย เช้านี้ก็เลยตื่นเช้าเป็นพิเศษครับ คงจะเป็นความโชคดีของผมที่ได้บังเอิญมาเจอลุงท่านหนึ่งซึ่งขับรถมาจอดที่หน้าโฮมสเตย์และได้เดินเข้ามาถามคำถามกับผม ไปทะเลหมอกใช่ไหม ที่ไหนครับพี่ เด่นทีวีครับ ครับ เด่นทีวี มันไกลไหมครับ ก็10 โลครับ จากนั้นผมก็ได้รีบวิ่งไปปลุกเพื่อนๆเพื่อหาเพื่อนร่วมทริปครับ ระยะทางกว่า 10 กิโลจากถนนลาดยางไปจนถนนดิน ใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีครับ
ตที่จะตัดคลิปความยาวไม่เกิน 15 นาที แต่หลังจากที่ผมได้เที่ยวทริปนี้แล้ว ไม่มีเหตุผลอะไรเลย ที่จะต้องตัดความสวยงามของธรรมชาติ อย่างที่มันควรจะเป็น หนีความวุ่นวายของเมืองกรุง และให้ธรรมชาติได้รักษาหัวใจของเรากันบ้างนะครับ อาหารเช้านะครับข้าวต้มข้าวเหนียวหมูครับข้าวต้มเป็นไงบ้างครับ มันก็ดีไม่ดีมากินกันนะ ถ้าใครได้มาก่อนค่ำตรงช่วงเย็นของสะพานนี้ก็จะมีชาวบ้านมาตั้งรถเข็นขายของกันมากมายเลยนะครับ ที่นี่ก็มีแพเปียกให้ล่องเล่นกันนะครับ สามารถติดต่อกับทางรีสอร์ทที่พักได้เลย เงียบจอมขมังเวทอ่ะ ถ้าออกตัวแล้วก็โอเค มันหนัก ตรงข้ามรีสอร์ทของเรา มีคาเฟ่ต้นไม้ อาหารอร่อยมากเลยครับ เ
เราแวะซื้ออาหารก่อนขึ้นดอยม่อนล้านคืนนี้ครับ ซื้อแล้วเหรอ นี่อะไรอ่ะ Well, see, I hated you for a long time. But one day you were different. You let your hair fall into your eyes. And I tried to look away, but I couldn't. And then you said my name for the first time. How suddenly everything can change. All I know is I fall into the ground. And then your hand was out, you แล้วก็ได้เกิดความผิดพลาดของพวกเราครับ again. ที่ไม่เช็ครีวิวให้ดีก่อน ซึ่งใน Google Map มีดอยม่อนล้าน 2 ที่ครับ และเราก็ได้ปักไปในที่ที่ผิด เย็นวันนั้นเราต้องรีบกลับมาที่โรงเรียนเพื่อสอบถามทางชาวบ้าน และปักหลักหาที่พักที่ใหม่ครับ And you are mine. Sometimes your temper gets the best of you, and I always have to have the last word. วันชนะวิวรีสอร์ทเป็นที่พักที่เราตัดสินใจเข้ามาพัก หลังจากผิดพลาดจากดอยม่อนล้านครับ วิวของที่นี่ล้อมรอบไปด้วยภูเขา 360 องศาเลยครับ แต่เหมือนพี่จิน แสงชมพูปะถ่ายรูป เติมพลังกันก่อนออกเดินทางต่อครับ แสบหลังแสบคอหมดเลย Well, see, I hated you for a long time. But one day you were different. You let your hair fall into your eyes. And I tried to look away, but I couldn't. And then you said my name for the first time. How suddenly everything can change. All I know is I fall into the ground. And then your hand was out, you smiled, and I fell again. Well, you do that sort of smile where your lips squirt to the side. And all I've got are freckles, curly hair, and my pride. But you seem to find that things are okay when I'm around. And your eyes are like a storm while I sit on a cloud. I can't believe that I am yours, and you are mine. และพวกเราก็ได้มาถึงดอยม่อนล้าน
ที่พวกเราตั้งใจจะมากันเมื่อวานแล้วครับ Sometimes your temper gets the best of you, and I always have to have the last word. But then you kiss me and I fall apart. Say I'm the only one who's ever touched your heart. Well, you do that sort of smile with your lips quirk to the side, and all I've got are freckles, curly hair, and my pride. ไม่ได้หรอก But ก็จะน่า you เกลียด seem ไป to อ่ะ find that things are okay when I'm around. And your eyes are like a storm while I sit on a cloud. And I can't believe that I am yours and you are mine. I can't believe that you are mine. You are mine. You and I come from different sides of town, and your parents อากาศคืนนั้นหนาวเย็นมากเลยครับ พวกเราอยู่กันแทบไม่ได้เลย so you kindly tell them just to shut up. อ
ระหว่างมุ่งหน้าสู่ลำปาง รถพี่ในกลุ่มของพวกเราคันหนึ่งก็เกิดการสตาร์ทไม่ติดครับ แต่หลังจากลองเสียบแบตไปมา รถก็เกิดการสตาร์ทติดขึ้นมาครับ มาต่อกันที่วัดหลวงพี่แจ๊ส 4G ครับ หรือชื่อเต็มๆว่าวัดพุทธบาทสุทธาวาส สอบถามค่าใช้จ่ายนะครับเวลาเปิดปิดบัตรคิดเลิกก็อยู่ที่ร้านจอดรถนะครับก็มารอขึ้นรถนะครับ ช่วงที่เราไปถึงคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ มีเต้าน้ำอีกคนเลยได้ครับไม่ขาผมอ่ะห้องน้ำอยู่1 คนนะครับเดียวข้าวว่าตัวข้าว หลังจากซื้อตั๋วเสร็จก็ขึ้นรถที่ทางวัดได้จัดไว้ให้ครับ หลังจากลงรถจะต้องเดินต่ออีกประมาณ 800 เมตรครับ โดยเป็นทางลาด 300 เมตร และทางขึ้นเขาอีก 500 เมตรครับ ไปเจอขัดสอง อยากรู้ว่าแต่ละผัดนี่มันกี่ร้อยเมตรวะ39โอ้โหข้าวจัดดีๆนะครับ เพราะว่ารถแรงมาก ดูท้องได้แล้วเป็นได้ ใช่ คือถ้าอย่างเงี้ยก็โอเคใช่ป่ะ ใช่ไม่น่ากลัว ไม่ได้นั่นมาก ต้องกินน้ำไหมลูกอ่ะเดินเหนื่อยเลยลูกอ่ะ ไปกินน้ำไหม ถือเป็นวัดที่สวยงามในอันดับต้นๆของผมเลยก็ว่าได้ครับ กราบวันนี้ลูกกราบต้นไม้กราบต้นไม้กราบ อ้าว มาถึงจ้า ทีนึงกราบรางวัลก้มหัว ห
ม้า ก็สามารถมานั่งได้ที่เมืองลำปางนี้เลยนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์ขับคนเดียวเดี๋ยวเหงานะ มุ่งหน้ากลับสู่กรุงเทพครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมอบความสุขให้ไม่มากก็น้อยกับในช่วงสถานการณ์โควิดเช่นนี้ ปีนี้กำลังจะหมดไป ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนครับ เป็นกำลังใจให้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ